สวัสดีค่ะคลิปนี้มาชวนทำคัพเค้กมินิคัพเค้กชิฟฟ่อนขนาดจิ๋วสูตรเค้กชิฟฟ่อนนุ่มฟูรสวานิลาเพิ่มความอร่อยด้วยฟิลลิ่งรสต่างๆใส่พิมพ์เค้กขนาดจิ๋ววิธีทำง่ายมากเราไปดูวิธีทำกันเลยเนื้อเค้กจะใช้เป็นสูตรชิฟฟ่อนดังนั้นเราก็จะมาแยกไข่ก่อนจะใช้เป็นไข่ไก่เบอร์2จำนวน3ฟองแยกไข่แดงและไข่ขาวออกจากกันโดยระวังอย่าให้มีไข่แดงติดลงไปในไข่ขาวจากนั้นมาผสมส่วนผสมของไข่แดงก่อนใส่น้ำตาลทรายและเกลือลงไปตามด้วยนมสดและน้ำมันและกลิ่นวานิลาแจ็คใช้เป็นน้ำมันรำข้าวเพื่อนๆจะใช้น้ำมันพืชหรือน้ำมันคาโนล่าก็ได้จากนั้นคนส่วนผสมให้เข้ากันต่อไปเราก็จะใส่แป้งเค้กและผงฟูร่อนแป้งเค้กและผงฟูลงไปในชามผสมจากนั้นก็ใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากันด้วยความเร็วคนให้เข้ากันด้วยความเร็วจนไม่เหลือเม็ดแป้งเสร็จแล้วเราก็จะพักส่วนผสมของไข่แดงไว้ก่อนขั้นตอนต่อไปเรามาตีไข่ขาวเปิดสปีดความเร็วกลางตีไข่ขาวจนขึ้นฟองหยาบเล็กน้อยจากนั้นใส่ครีมออฟทาทาลงไปตามด้วยน้ำตาลทรายแจ็คแบ่งใส่น้ำตาลทราย3ครั้งแต่ละครั้งก็ให้ห่างกันประมาณ 10-15 วินาทีใส่น้ำตาลทรายจนหมดเราก็จะตีไข่ขาวต่อจนกระทั่งไข่ขาวของเรามีลักษณะเป็นสีขาวนวลเป็นริบบอนตั้งยอดอ่อนปานกลางปลายงองุ้มประมาณนี้ค่ะเสร็จแล้วเราก็ตีต่อด้วยความเร็วต่ำอีก30 วินาทีเพื่อตัดอากาศขั้นตอนต่อไปนำไข่ขาวที่ตีได้มาผสมกับส่วนผสมของไข่แดงโดยแบ่งไข่ขาวมาผสม3รอบคนจะร่อนไข่ขาวและส่วนผสมของไข่แดงให้เข้ากันด้วยความเบามือแต่ทั้งนี้จะต้องทำไม่ช้าเกินไปหากคนผสมนานอาจเป็นสาเหตุทำให้เค้กของเรายุบไม่นุ่มฟูได้เราจะใส่พิมพ์เค้กจิ๋วโดยวางถ้วยกระดาษเบอร์ A1612 วางถ้วยกระดาษลงในถาดหลุมขนาด48หลุมจากนั้นบีบส่วนผสมลงไปในแต่ละถ้วยจะใส่ในปริมาณเกือบเต็มถ้วยค่ะถ้าไม่ใช้ถุงบีบแบบนี้ก็สามารถใช้ช้อนตักได้ตามที่สะดวกต่อไปจะใช้แยมฟิลลิ่งรสต่างๆก็จะมีรสสตรอเบอรี่บลูเบอรี่และส้มนำไปใส่ถุงบีบแล้วก็นำมาบีบบนหน้าเค้กสามารถเลือกแยมฟิลลิ่งตามรสที่ตัวเองชอบได้เลยก่อนนำเข้าอบอย่าลืมเคาะเบาๆเพื่อไล่อากาศจากนั้นก็นำเข้าอบได้เลยค่ะแจ็คอบที่อุณหภูมิ160องศาใช้ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมใช้เวลาประมาณ12นาทีครบเวลาแล้วก็นำเค้กออกจากเตากระแทกพิมพ์เบาๆให้เค้กเซ็ตตัวจากนั้นก็พักเค้กไว้ให้เย็นคัพเค้กชิฟฟ่อนจิ๋วสูตรนี้ยังคงได้เค้กที่นุ่มอร่อยเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือขนาดน่ารักน่าทานทำคัพเค้กเดิมๆเบื่อแล้วก็ลองทำเค้กแบบนี้ดูบ้างก็ได้เค้กที่รสชาติอร่อยสามารถเก็บไว้นอกตู้เย็นได้ 2-3 วันสูตรนี้ทำออกมาได้ประมาณ 70-80 ถ้วยถ้าใครชอบลองทำดูค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ